บุกมาถึงสำนักงานใหญ่ของ Solak ที่เมืองหางโจวครับพาทุกคนมาชมการผลิตอินเวอร์เตอร์รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆสำหรับระบบโซลาร์เซลล์จากแบรนด์ Solak ครับซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของ Solak มาบ้างแล้วนะครับอาจจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยแต่วันนี้ครับผมพาทุกคนมาทำความรู้จักเพิ่มเติมที่มาที่ไปรวมถึงมาดูไลน์อัพการผลิตตั้งแต่อุปกรณ์ที่ใช้ตามบ้านรวมไปถึงระบบโซลาร์เซลล์พร้อมการกักเก็บพลังงานครับหรือว่า Energy Storage System จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามผมมาชมกันครับSolak Power คือผู้นำระดับโลกในด้านโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์อัจฉริยะก่อตั้งเมื่อปี 2012 โดยมีสำนักงานใหญ่ที่เมืองหางโจวประเทศจีนเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกปัจจุบันดำเนินงานในกว่า 130 ประเทศมีโรงงานผลิตที่ทันสมัยหลายแห่งพร้อมทั้งทีม R&D มากกว่า 1,000 คนมีวิศวกรที่ทุ่มเทให้กับนวัตกรรมพลังงานสะอาดมากมาย Solak ได้ผลิตทั้งไฮบริดอินเวอร์เตอร์อัจฉริยะที่รองรับทั้งแผง PV แบตเตอรี่และกริดในเครื่องเดียวกันและยังพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ LFP ประสิทธิภาพสูงอายุการใช้งานได้ยาวนานทั้งยังมี EV Charger ที่ชาร์จรถ EV ที่เชื่อมต่อกับระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างสมบูรณ์มี Smart Energy Management ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม AI ควบคุมพลังงานผ่านคลาวด์แบบเรียลไทม์ตลอดระยะเวลากว่า 15 ปี Solak ได้ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับลูกค้านับล้านครัวเรือนและธุรกิจทั่วโลกช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้หลายล้านตันและเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆภูมิภาค Solak ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตอุปกรณ์แต่คือผู้ร่วมสร้างอนาคตพลังงานสะอาดให้กับโลกพอได้รู้จักกับทาง Solak มากขึ้นแล้วนะครับก็จะทำให้เห็นว่า Solak นั้นมีประวัติมาอย่างยาวนานนะฮะตั้งแต่ปี 2012 เลยทีเดียวแล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายดังนั้นตรงนี้ครับเป็นพื้นที่สำหรับการแสดงสินค้าหรือว่าแสดง Product นะว่าทาง Solak เขามีอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฝั่งของ Inverter ผมพาเริ่มตรงนี้ก่อนตัวนี้เป็นฝั่งของ Residential ครับคุณผู้ชมจะมีทั้งฝั่งของที่เป็น On Grid นะฮะจะเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับเนี่ย X1 Mini G4 นะฮะกำลังการผลิตตั้งแต่ 0.6 กิโลวัตต์ไปจนถึง 3.3 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดบ้านผมน่าจะใช้ซีรีส์ประมาณนี้แหละที่ผมใช้ณตอนนั้นนะที่ติดตั้งแรกๆเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะฮะสำหรับตัว Solak ตอนนั้นเป็น On Grid แต่ว่าเอามาพ่วงกับแบตเตอรี่ที่ยังไม่ใช่แบตเตอรี่ LFP ด้วยนะเราอยู่ในเจนนั้นเลยนะครับก็จะเป็น On Grid กำลังการผลิตตั้งแต่ 3-15 กิโลวัตต์แล้วก็จะมีซีรีส์อื่นๆเรื่อยๆครับและสำหรับตัวอินเวอร์เตอร์ที่เป็น On Grid นะฮะก็จะมีกำลังการผลิตนะฮะตั้งแต่ 40 กิโลวัตต์ไปจนถึง 150 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับอย่างตัวอย่างในรุ่น X3 Mega ครับก็จะมีกำลังการผลิต 40-60 กิโลวัตต์ X3 Ford นะฮะจะอยู่ที่ 75-125 กิโลวัตต์แล้วก็ X3 Ford Plus ครับกำลังการผลิตอยู่ที่ 120-150 กิโลวัตต์แล้วก็มาตัวระดับล่างๆนี้นะครับตัวนี้เป็น On Grid แต่เน้นสำหรับระบบที่ขนาดใหญ่ CNI เป็น On Grid ที่อย่างเช่น X3 ตัวเนี้ย X3 Grand HV High Voltage นะฮะกำลังการผลิตตั้งแต่300ไปจนถึง350กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับคุณจะเห็นหน้าตาของอินเวอร์เตอร์ประมาณนี้เนี่ยหลากหลายแบรนด์นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันฝั่งนี้เป็น On Grid ล้วนๆก็คือไม่ได้ใช้งานกับฝั่งของแบตเตอรี่พวก On Grid เนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวกโรงงานใหญ่ๆที่ไม่จำเป็นจะต้องติดแบตเตอรี่เน้นผลิตไฟใช้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มมีระบบที่เป็นไฮบริดเข้ามานะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ที่บวกกับการทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ด้วยด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น X1 VAST นะฮะกำลังการผลิตตั้งแต่5กิโลวัตต์ไปจนถึง10กิโลวัตต์มี X3 Hybrid นะฮะ 4-15 กิโลวัตต์มี X3 Ultra นะครับ 15-30 กิโลวัตต์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดต่อแผงPV เข้ามาใช้งานได้เลยหรือจะทำการต่อพ่วงกับตัวแบตเตอรี่ก็ได้เช่นเดียวกันเขาก็จะมีแบตเตอรี่หลากหลายซีรีส์ครับเรียงซ้อนๆกันมีทั้ง BMS มีทั้งแบตเตอรี่5กิโลวัตต์หรือแบตเตอรี่ที่ไซส์เล็กกว่านั้น 2.5 กิโลวัตต์ก็มีเช่นเดียวกันตัวนี้ครับ 2.5 ไปจนถึง 3.6 กิโลวัตต์ก็เป็นสแต็กรวมกันตั้งขึ้นมาได้หรือจะเป็นแบบตู้ตัวนี้ก็มีนะครับSolak ก็ทำตัว ESS หรือว่า Energy Storage System มาไว้ให้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น All in One ครับอันนี้เป็นเจเนอเรชันก่อนหน้านะครับที่ไม่ใช่ปัจจุบันแต่ว่าตัวปัจจุบันคือตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ก่อนนี่คือ X
ESS G4 อันนี้กำลังการผลิต3กิโลวัตต์ไปจนถึง15กิโลวัตต์มาพร้อมกับตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็จะมี BMS รวมถึงแบตเตอรี่ที่อยู่ในนี้นะฮะ5กิโลวัตต์5กิโลวัตต์เรียงกันหรือว่ามาเป็นตัวเจเนอเรชันที่ถัดมาจากตัวนี้อันนี้ Gen 4อันนี้มาเป็น Gen 5นะฮะตัวนี้จะชื่อว่ารุ่น XIES นะครับกำลังการผลิต 2.5 ไปจนถึง15กิโลวัตต์ก็เหมือนกันครับมีอินเวอร์เตอร์ในตัวถือเป็น all in one นะนี่ผมลองยืนดูก็เป็นไซซิ่งประมาณนี้นะครับผมสูง165นะฮะรวมรองเท้าประมาณ170นะครับนี่มีอินเวอร์เตอร์มี BMS จัดการแบตเตอรี่แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับนี่ก็คือเป็นฝั่งของตัวอุปกรณ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทาง Solac มีนะฮะอันนี้เป็นแค่ residential นะแต่จะมีทางฝั่งของ C&I หรือว่า corporate and industry ด้วยเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงแต่ว่าอีกจุดนึงครับอันนี้เขาก็พยายามที่จะแสดงเป็นโมดูลให้ดูนะว่าเอาไปใช้งานกันอย่างไรบ้างนะครับอย่างเช่นภาพนี้มีแผง PV หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์เข้าแบตเตอรี่แล้วก็จะมาใช้งานกับตัวนี้ครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะแล้วกำลังจะทำการตลาดในฝั่งของยุโรปและออสเตรเลียแล้วก็น่าจะตามเข้าไปในประเทศไทยด้วยนั่นก็คือตัวเครื่องชาร์จ V2X นะครับตัวนี้จะรองรับ V2X แต่เป็น V2X แบบ AC นะครับเราอาจจะเคยเห็นระบบ V2X แบบ DC ของอีกแบรนด์หนึ่งแต่ตัวนี้จะเป็นของ AC นะครับก็จะสามารถชาร์จรถก็ได้นะครับหรือว่าดึงไฟจากรถมาก็ได้แต่ว่าการที่จะดึงไฟนั้นจะต้องดึงจากรถที่รองรับ V2Lเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเครื่องจริงกันครับพามาดูของจริงกันบ้างครับหลังจากที่ผมแนะนำให้ได้ชมกันอยู่ในแผนภาพเผื่อว่าใครจะมองภาพไม่เห็นว่าการใช้งานจริงๆของเขาเป็นอย่างไรนะฮะพามาดูกับสินค้าของทาง Solac ที่รองรับฟีเจอร์ V2X หรือว่า Vehicle to Everything นะฮะก็ใช้ V2X คือดึงไฟจากรถยนต์ไฟฟ้าของเราได้ด้วยนั่นแหละความแตกต่างของเขาถ้าเห็นในท้องตลาดนะตัวนี้จะเป็น V2X เวอร์ชันที่รองรับ AC นะครับมาดูหน้าตาของเครื่องจริงหน้าตาของเครื่องจริงเราก็จะเห็นนะครับตัวนี้เป็นโลโก้ของ Solac แล้วก็มันจะมีตัวไฟ LED นะครับที่แสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าสมมุติว่าเรากำลังชาร์จไฟเข้ารถนะครับแล้วจะเป็นรูปบ้านแล้วก็จะมีไฟที่จะวิ่งจากซ้ายมาขวาเพื่อบอกสถานะว่านี่คือการวิ่งไฟจะวิ่งเข้ามาชาร์จที่รถแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดึงไฟจากรถกลับมาบ้านเขาก็จะมีสถานะของไฟที่จะเปลี่ยนจากรถวิ่งเข้าไปบ้านแทนตัวนี้รองรับไฟแบบ3เฟสครับเป็น AC นะฮะ AC 22กิโลวัตต์คือมีโมเดลเดียวเลยนะครับเนี่ยเวลาที่เราเชื่อมต่อไปก็จะเหมือนเครื่องชาร์จทั่วๆไปนั่นแหละราคาก็พอๆกับเครื่องชาร์จ AC ที่เราใช้งานทั่วๆไปเลย22กิโลวัตต์นะครับนี่เวลาที่เขาเชื่อมต่อมานะครับก็จะติดตั้งแล้วสายตัวนี้ก็จะชาร์จเหมือนชาร์จปกติคือถ้ามันไม่ได้ดึงฟีเจอร์ V2H กลับมาที่บ้านเราคือตัวรถของฝั่งที่เราจะใช้งานฟีเจอร์ V2X เนี่ยมันจะต้องเปิด Vehicle to Load นะคันไหนที่รองรับ Vehicle to Load นะฮะก็ไปเปิดในตัวนั้นซึ่งรถที่ขายในประเทศไทยนะฮะ B2L ที่เขารองรับมาเนี่ยก็จะเป็น 2.2 กิโลวัตต์ 3.3 กิโลวัตต์หรือว่า6กิโลวัตต์บ้างนะครับสูงสุดนะฮะก็จะดึงไฟนี่แหละเนี่ยเหมือนกับที่ชาร์จมาดึงมาปุ๊บแล้วก็มาตัวนี้แล้วก็วิ่งเข้าที่บ้านเรา in case ว่าหรือว่าในกรณีที่ไฟตกไฟกระชากหรือไฟดับอย่างล่าสุดเลยที่ออฟฟิศผมเนี่ยมีรถชนเสาไฟฟ้าเขาต้องมาตัดไฟแบบตั้งแต่เช้าจนถึงแบบเย็นเราก็จะใช้ฟีเจอร์นี้แหละคือภายในตัวรถของเรามันมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะฮะ40กิโลวัตต์50กิโลวัตต์หรือบางคันใหญ่ๆ100กิโลวัตต์ก็มีนะฮะก็จะใช้ฟีเจอร์ตัวนี้แหละก็เป็นเสมือนหนึ่งว่าเหมือนเราได้ชาร์จเจอร์ที่เป็น AC charger เอาไว้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับเราก็ยังสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไว้ดึงไฟจากรถของเราเอามาใช้ในบ้านด้วยนะครับนี่คือตัว Product ใหม่เดี๋ยวก็คงจะเข้าไปทำการตลาดในไทยนะครับก็รอดูกันว่าเป็นอย่างไรแต่ให้ดูตัวจริงตรงนี้นะครับก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว V2X มันก็เหมือนกับการที่เราซื้อเครื่องชาร์จรถ EV มาใช้งานนะฮะแต่ว่าจะได้ฟีเจอร์เสริมในแง่ของการดึงไฟจากรถยนต์มานั่นเองนะครับส่วนที่ชาร์จธรรมดาก็มีเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นออปชันที่2เลือกเอามาได้นะฮะก็จะใช้งานควบคู่กันถ้าหากว่าใครมีอินเวอร์เตอร์ใครมีแบตเตอรี่ของทาง Solac อยู่แล้วเนี่ยก็เอามาใช้ร่วมกันได้นอกจากนี้ Solac เขาก็ยังมีอุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมครับอย่างเช่นพวกระบบฮีทปั๊มตัวนี้ไม่ได้ขายในบ้านเราหรอกแต่ส่วนใหญ่จะโดดเด่นในฝั่งของยุโรปนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทั้งทำความร้อนก็ได้นะครับทำความร้อนให้กับพื้นนะฮะต้มน้ำก็ได้นะครับรวมถึงทำระบบความเย็นก็ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นโปรดักต์ใหม่นะฮะของทาง Solac ครับ
มาทางฝั่งของ CNI กันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการใช้พลังงานเยอะๆอย่างเช่นมีฟาร์มบ้างละหรือบางคนทำห้องเย็นหรือบางคนเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับอยากจะได้พื้นที่สำหรับการกักเก็บพลังงานรวมถึงอินเวอร์เตอร์ด้วยมาดูในเซตแรกกันก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซตของ CNI เช่นเดียวกันมีแบตเตอรี่ในตัวมีอินเวอร์เตอร์มีทุกอย่างครบครันในตู้เดียวนะครับตัวนี้กำลังการผลิต100กิโลวัตต์แบตเตอรี่215กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแต่อันนี้ก็คือทำการระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจเนอเรชันก่อนหน้าแล้วมาดูอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับเป็น CNI เหมือนกันนะฮะนี่พามาดูกันสักหน่อยถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาสำหรับตัว CNI จากทาง Solac นะครับหน้าตามันคล้ายๆกันนะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างที่จะเห็นคือตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ครับรวมถึงกำลังการผลิตก็จะสูงขึ้นด้วยตัวอินเวอร์เตอร์125กิโลวัตต์ครับตัวแบตเตอรี่รวมกัน261กิโลวัตต์ชั่วโมงครับและที่สำคัญตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แพ็คที่ทำการแพ็คเข้ามาเป็นก้อนๆใส่เข้าไว้แล้วเขาจะมาพร้อมระบบการระบายความร้อนด้วยลิควิดหรือว่าของเหลวนะครับก็จะอยู่บริเวณโซนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนกระบวนการผลิตอยู่ในโรงงานด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันครับเป็นพี่ใหญ่สุดบิ๊กเบิ้มเลยอันนี้ก็จะเหมาะกับทางฝั่งของยูทิลิตี้ไปเลยนะฮะผู้ให้บริการเผื่อว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงหรือ Data Center นะครับหรือใครที่อยากจะได้พละกำลังเยอะๆนะครับในการผลิตรวมถึงจำนวนแบตเตอรี่ที่เยอะๆด้วยนะครับตัวนี้ก็จะใหญ่สุดละนะฮะก็จะมาพร้อม2เซตนะเซตแรกจะเป็นตัวนี้ครับเอาง่ายๆเป็นตัว Control Unit นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งทางฝั่งของ Inverter ตัว PCS ตัวนี้ตัวหม้อแปลงนะครับแล้วก็มี HV Room อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเซตแรกที่จะทำการเอาไปวางเสร็จปุ๊บแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาในระบบของแบตเตอรี่ตัวนี้ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็น High Voltage 300กว่าโวลต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยใหญ่สุดนะCapacity สูงสุดสามารถจุไฟนะครับได้ถึง5เมกะวัตต์ชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูของจริงกันด้วยนี่เป็นภาพรวมโอเวอร์นะครับที่ในโถห้องแสดงเนี้ยที่เราพอจะได้เห็นแล้วแหละว่า Solac มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้างแต่ส่วนต่อไปครับเดี๋ยวเราไปชมโรงงานของเขานะครับว่าทาง Solac นั้นมีอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงตอนจบพร้อมทั้งกลับไปดูการผลิตตัวผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยครับหลังจากที่พาชมโถงนิทรรศการนะฮะที่ดูทั้ง Product รวมถึงประวัติของทาง Solac กันแล้วนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษครับได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานที่ผลิตตัวอินเวอร์เตอร์ของทาง Solac ด้วยนะฮะก็พาทุกคนมาชมว่าเทคโนโลยีการผลิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างเดิมทีเวลาที่เข้าโรงงานนะก็จะมีนี่อย่างที่ผมใส่ก็จะเป็นที่ครอบเท้านะครับครอบรองเท้าเพื่อป้องกันฝุ่นแต่ว่าตรงนี้เขาจะแบ่งแยกชัดเจนว่าพื้นที่การแสดงนะฮะถ้าหากว่ามีแขกมารับชมเนี้ยเราก็จะเดินในลายนี้นะครับก็จะไม่ได้เข้าไปที่ห้องนะฮะแต่ว่าในห้องแรกครับที่พาไปดูครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าลาย SMT หรือว่า Surface Mount Technology นะครับนั่นก็คือการที่เขาจะมีแผง PCD นะฮะซึ่งเป็นแผงบอร์ดนั่นแหละเป็นแผงบอร์ดพวกสีเขียวๆบางที่ก็ใช้สีดำอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะเห็นว่าลายตรงนี้เขาก็จะมีแผงมาแล้วก็จะผ่านเครื่องมือต่างๆนะครับตั้งแต่โหลดเดอร์มาปรินติ้งแล้วก็มาตรวจสอบตัว shoulder plate นะครับซึ่งจะเป็นแผ่นที่จะเอาไว้ก่อนที่พวก IC พวกชิปอะไรต่างๆจะเมาส์นะครับแล้วก็เขาก็จะมาในเครื่องตัวนี้ครับที่เรียกว่าชิปเมาเตอร์นะฮะแผ่นตัวนั้นผ่านการโหลดผ่านการตรวจสอบมาแล้วตัวเครื่องเนี้ยตัวชิปเมาเตอร์จะเป็นการฝังชิปตัวเล็กๆลงไปในตำแหน่งที่ต้องการนะฮะที่เขาออกแบบเอาไว้ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติแทบจะทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่หัวไปจนถึงท้ายแล้วก็จะผ่านมาหลังจากชิปเมาเตอร์เสร็จปุ๊บนะครับก็จะเข้าสู่เครื่องอบครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอบเพื่อที่ทำให้ชิปที่เขาติดตั้งลงไปให้มันเกาะติดแน่นกับแผงที่เขาได้ออกแบบมานะครับแล้วหลังจากนั้นครับก็จะผ่านไปอีกอันนึงครับที่จะเป็นการพลิกเพราะว่าตัวแผงวงจรตัวนี้เขาจะทำทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วเขาก็จะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือเป็นพาร์ทแรกแล้วค่อยจะไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อครับจากรายการผลิตแรกนะครับที่พวกเราเห็นกรรมวิธีการนำแผ่นนะฮะที่เป็นแผงวงจรที่สีเขียวเนาะเขาก็จะเอาชิปมาเมาติ้งนะครับก็
จะผ่านมาสู่รายการผลิตที่2เป็นรายการติดตั้งตัวเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่มันจะมีชิ้นขนาดใหญ่และก็จะมีขาตัวนี้เขาจะต้องใช้พนักงานนะครับใช้คนในการที่จะนำชิ้นส่วนเหล่านั้นไปเมาส์ให้ตรงตำแหน่งที่วางเอาไว้เพราะว่าเครื่องที่เป็นออโตเมชันก็จะเป็นชิปเล็กๆตรงนั้นเอาไปทำระหว่างตอนที่เขาทำการติดตั้งตัวเมาส์เสร็จปุ๊บเขาจะทำการตรวจสอบด้วยนะมันจะมีระบบออโตเมชันครับเป็น 3D เป็นการสแกนขึ้นมาเลยว่าตัวนี้ติดตั้งถูกต้องเรียบร้อยหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ต้องแบบเอามาแก้ไขนะครับพอมารายที่2เสร็จปุ๊บหลักการเดียวกันครับเห็นไหมฮะว่าแต่ละคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็จะนำอุปกรณ์ครับที่เป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่มีขาและเสียบลงไปที่บอร์ดเพื่อที่จะให้อยู่ในพิกัดตำแหน่งที่ต้องการและหลังจากนั้นครับก็จะนำมาเข้าเครื่องตัวนี้ครับ Automate Optical Inspection หรือว่า AOI นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ตรวจสอบนั่นแหละว่าเอามาติดตั้งถูกต้องไหมนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการตรวจสอบแบบ 2D ถ้ารายการผลิตแรกจะเป็นการตรวจสอบแบบ 3D นะครับพอตรวจสอบแล้วถ้ามันไม่ดีก็จะมาทำการแก้ไขนะครับโดยเราจะเห็นมันจะมีรถนะฮะสำหรับเขาเรียกว่าเป็นรถโรบอทน้อยที่จะวิ่งผ่านสายพานตรงนี้นะครับที่เขาจะอยู่เนี่ยก็จะวิ่งนะครับเพื่อจะขนแผงวงจรตัวนี้กลับไปนะถ้าสมมุติตรวจสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเขาก็จะเอามาเข้าเครื่องที่ชื่อว่า Wave Soldering นะครับก็คือเอาตัวที่เสียบไปนั่นแหละในแผงแล้วก็จะทำการเขาเรียกว่าอบเพื่อที่จะให้ขาของพวกตัว IC ต่างๆนะครับให้มันติดกับแผงให้มันสนิทนะก็จะผ่านเครื่องนี้มาแล้วก็เลยออกจากเครื่องนี้ครับก็จะเป็นพาร์ทของฝั่งที่ก็จะมีการตรวจสอบนะฮะก็จะมีคนมาตรวจสอบคือจะมีเครื่องด้วยมาตรวจสอบด้วยอันไหนที่สายที่เราเสียบเข้าไปแล้วสายมันถูกเมาส์ให้มันติดถ้ามันไม่ดีเขาก็จะแบบใช้คนในการแมเนจจัดการด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีเช็คอีก1รอบนะครับแล้วก็จะเข้าไปสู่โซนสุดท้ายก็จะมีอยู่2เครื่องคือ ICT แล้วก็ FCT ก็จะเป็น In Circuit Test นะครับก็เป็นเทสระบบเซอร์กิตต่างๆแล้วก็เรื่องของ Function Test ด้วยนะครับพอเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ค่อยจะนำไปสู่กระบวนการต่อไปครับจุดนี้ครับต่อไปเป็นจุดที่สำคัญครับเพราะว่าหลังจากที่เราทำการเมาส์พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆลงบนแผงนะที่ทุกคนจะพูดถึงเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นทนทานขนาดไหนอินเวอร์เตอร์ต้องตั้งกลางแดดบ้างบางตัวที่เอาไปทำพวกโซลาร์ฟาร์มบางที่ไปติดตั้งอยู่พื้นที่ที่มีความชื้นสูงริมทะเลบ้างหรือบางครั้งก็อยู่แบบแถวๆเขื่อนอะไรเงี้ยคุณผู้ชมสงสัยกันใช่ไหมครับมันจะมีขั้นตอนต่อมาครับที่เขาจะเสริมความแข็งแกร่งเรื่องนี้เขาเรียกว่าเรื่องของการโคตติ้งหรือว่าการเคลือบเพื่อป้องกันความชื้นพวกฝุ่นแล้วก็ water resistant หรือว่าการทนน้ำว่าเป็นอย่างไรเนี่ยขบวนการนี้หลังจากที่ผ่านขั้นตอนก่อนหน้าปุ๊บเขาจะทำการใส่สารเคลือบนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเครื่อง coating machine หรือว่าเครื่องทำการเคลือบพนักงานคนนี้เขาก็หยอดสารเข้าไปก่อนแล้วก็เครื่องก็จะไหลเข้าไปในเครื่อง coating แบบอัตโนมัติพอผ่านเครื่อง coating machine มานะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเครื่อง UV curing oven ก็เป็นการอบ UV นะเพื่อที่จะทำให้สารเคลือบที่เขาเคลือบลงไปบนตัวแผงนั้นทำการยึดติดกับแผงได้เป็นอย่างดีนะครับทุกอย่างก็จะผ่านสายพานการผลิตแบบอัตโนมัติเลยนะข้อมูลที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมตัวนี้คือมันไม่ใช่แค่เป็นการผลิตแผงสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวเดียวนะมันผลิตสำหรับอุปกรณ์อื่นๆด้วยเอาง่ายๆว่าชั้นเนี้ยเป็นชั้นสำหรับการผลิตแผงวงจรตั้งแต่เริ่มต้นแผ่น PCB เปล่าๆเลยเป็นสีเขียวมาเนี่ยแล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆใส่ชิปเล็กใส่ชิปใหญ่นะครับใส่พวกคาปาซิสเตอร์พวกอะไรต่างๆเข้ามาทำการเมาส์ทำการโคตติ้งจนจบนะฮะ1ชิ้นนะครับกระบวนการเนี่ยกว่าจะจบสักประมาณ2ชั่วโมงครึ่งต่อ1ชิ้นดังนั้นกระบวนการผลิตตรงเนี้ยในชั้นเนี้ยในการผลิตบอร์ดวันๆหนึ่งสามารถผลิตได้ประมาณ 40,000 ชิ้นนะครับแผงเล็กแผงใหญ่รวมๆกันนะแล้วก็ค่อยเอาไปส่งต่อว่าจะเอาไปทำอะไรต่อนะก็จะไปอยู่ในชั้นถัดไปเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของการผลิตอินเวอร์เตอร์ด้วย 40,000 ชิ้นต่อวันก็รวมๆกันปีนึงก็เป็นล้านนะฮะเป็นล้านชิ้นเลยนี่คือเทคโนโลยีที่ทาง Solec เขานำมาผลิตอุปกรณ์พวกแผงวงจรของเขาเครื่องมือต่างๆก็มาทั้งจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะในประเทศก็มีเครื่องจากจีนก็มีเครื่องจากญี่ปุ่นก็มีเครื่องจากเกาหลีก็มีนะครับมารวมกันแต่เท่าที่เห็นก็คือระบบข้างในเนี่ยจะเป็นออโตเมตค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีคนมาคอยคุมคอยอินสเปกด้วยนะครับเพื่อการตรวจสอบว่าเพื่อไม่ให้หลุด QC ประมาณนั้นนะครับนี่คือชั้นแรกเดี๋ยวต่อไปเราไปดูขั้นตอนถัดไปครับลงจากชั้นบนครับชั้น3เรามาอีก1ชั้นครับซึ่งจะเป็นรายการผลิตที่เราจะเริ่มเห็นว่าจะมีจำนวนคนเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าลายด้านบน
ก็เน้นเครื่องออโตเมชันไปใช้เครื่องในการทำนะฮะส่วนมาชั้นเนี้ยเน้นเรื่องการประกอบเขาเรียกว่า assembly line ที่เราจะชอบเห็นในหนังกันนะฮะก็จะมีลายสำหรับการประกอบนี่เยอะมากนะฮะซึ่งแต่ละลายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าณช่วงนั้นต้องการผลิตอุปกรณ์อะไรอย่างที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับก็จะเป็นการประกอบพวกอินเวอร์เตอร์นะฮะอินเวอร์เตอร์ก็จะมีทั้งพวกออนกริดบ้างไฮบริดบ้างรวมๆกันจะเป็นสายพานแล้วก็วิ่งไปซึ่งแต่ละคนก็จะทำหน้าที่ของตัวเองว่าจะติดตั้งอุปกรณ์อะไรจะเมาส์ติ้งอะไรเข้าไปในตรงจุดนั้นถ้าทำงานเสร็จนะก็จะไหลไปในสเตชันถัดไปซึ่งการผลิตตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าจะมีทั้งอินเวอร์เตอร์ก่อนหน้านั้นลายก็จะมีเรื่องของการผลิตตัวชาร์จเจอร์ด้วยนะครับตัว AC Charger รวมถึงพวกอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องเดี๋ยวแบตเตอรี่เราเข้าไปดูนะฮะแต่นี่ให้ดูอินเวอร์เตอร์ก่อนก็จะติดตั้งลงไปในแต่ละจุดนะครับแล้วหลังจากนั้นพอประกอบเสร็จทั้งลายเนี่ยแล้วเขาจะมาทำการทดสอบครับนี่ครับพาชมกันใกล้ๆครับสำหรับตัวการทดสอบของอินเวอร์เตอร์นะหลังจากที่ผ่าน assembly line แล้วก็มาประกอบแล้วก็จะเข้าเครื่อง automate test ตรงนี้ซึ่งเขาจะเป็นการจำลองว่าอินเวอร์เตอร์นั้นจะต้องทำงานจริงที่จะมีการเชื่อมไฟจำลองว่ามีจากกริดบ้างมีจากแบ็กอัพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วดูว่าตัวเครื่องตัวนี้ผ่านการทดสอบหรือเปล่านะครับอันนี้จะไม่ใช่เทสแค่เครื่องเดียวนะไม่ใช่สุ่ม random test ด้วยเขาจะเทสทุกตัวเลยเพื่อที่จะ make sure ว่าตัวอุปกรณ์ที่ผลิตจากสายพานการผลิตของ Solak นั้นทุกตัวผ่านหมดนะครับส่วนถ้าตัวไหนมีปัญหาเขาก็จะเข้าไป QC อีกรอบนึงไปรีเช็คอีกรอบนึงนะครับเทสรอบนึงก่อนแล้วมาเทสรอบ2ว่าผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวค่อยไปในห้องที่ทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดทีหนึ่งนะครับนี่นะครับก็คือจุดสิ้นสุดของ Production Line ของทาง Solak นะฮะที่เราจะเห็นกระบวนการในเฉพาะบริเวณชั้นนี้นะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการ Assembly นะครับที่จะเอาอุปกรณ์จากชั้นด้านบนที่เป็นแผงต่างๆเข้ามาประกอบกันให้เป็นอุปกรณ์แล้วก็จะทำการทดสอบนะครับซึ่งบอกเลยว่าทดสอบทั้งหมดถึง5 stage ด้วยกันนะคุณผู้ชมตั้งแต่เซลล์เทสตั้งแต่ในโซนของลายการประกอบเซลล์เทสก่อนว่าประกอบมาแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันดับที่2ครับเข้าไปในฝั่งของ aging test ก่อนซึ่งเป็น aging zone คือจะไปดูว่าความทนทานของเขาเป็นอย่างไรโดยการควบคุมอุณหภูมิครับในอยู่ในช่วงถึง 35-45 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ผ่านทาง aging test แล้วก็มาทางฝั่งของตัวautomatic test ก็คือเข้าเครื่องเทสปกติเลยนะครับแล้วก็หลังจากอบมาแล้วบางเครื่องเป็น4ชั่วโมง24ชั่วโมงนะครับแล้วก็เข้าเครื่องอัตโนมัติเทสนะฮะแล้วก็มาทดสอบการลีกนะฮะลีกหรือว่าการไฟรั่วเป็นยังไงและสุดท้ายครับเนี่ยก็จะมาเข้าในพาร์ทนี้แหละก็จะเป็นการทำบรรจุเข้าไปกล่องนะครับแล้วก็เนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นก็จะมีทั้งคนกับทางเครื่องช่วยกันด้วยนะครับก็จะเข้ามาแล้วเขาก็จะเข้าสู่สายพานเพื่อที่จะนำกลับไปห้อง warehouse นะครับนี่เป็นกระบวนการตั้งแต่ที่เราพาทุกคนเห็นตั้งแต่ตอนต้นมาจนถึงกล่องผลิตภัณฑ์ของทาง Solak เลยครับต่อมานะครับชั้นล่างสุดของตึก assembly หรือว่าลายการประกอบนะหลังจากที่บรรจุภัณฑ์ของอินเวอร์เตอร์เข้ากล่องกระดาษไปที่เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับเราก็ลงมาที่ชั้นของการประกอบแบตเตอรี่ครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือขั้นตอนการประกอบแบตเตอรี่ครับของฝั่ง residential หรือว่าบ้านพักอาศัยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การเอาเซลล์แบตเตอรี่มาเป็นโมดูลแล้วก็มาแพ็คลงในตัว casing หรือว่า housing ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถ stack ขึ้นได้นะครับที่เขาเรียกว่า stackable นะคุณจะเห็นว่ามันจะมีซ็อกเก็ตสำหรับการวางเชื่อมต่อกันไปเลยนะครับนี่พอเขาประกอบออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็จะมาทำการ testing นะครับเทสว่าหลังจากที่ประกอบมาแล้วแบตเตอรี่ใช้งานได้หรือเปล่าทำการใช้เครื่องมือในการตรวจสอบนะครับแล้วก็มาตรงนี้นี่อันนี้คือผ่านการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเครื่องสำหรับการยกครับก็จะทุนแรงนะไม่ต้องแบบใช้แรงเยอะเขาบอกว่าแม็กสูงสุดได้150กิโลกรัมในการยกแล้วเขาก็จะมาวางเป็นชั้นๆแบบนี้ครับสแต็กขึ้นไปนะฮะซึ่งความจุก็จะแตกต่างกันมีตั้งแต่5กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้วก็เยอะกว่านั้นแล้วแต่ซีรีส์ที่เขามีมาให้นะครับเขาก็จะมาวางแบบนี้ซ้อนๆกันเป็นตั้งนะเพื่อทำการทดสอบแล้วก็ค่อยที่จะนำไปตรงนั้นครับก็จะเป็นการเทสติ้งนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็จะวางแล้วก็มาเทสกับตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยทั้งนี้ระยะเวลาของการเทสตั้งแต่4ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ4ถึง8ถึง10ก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือว่าความจุของแบตเตอรี่นะว่าถ้ายิ่งความจุแบตเตอรี่เยอะก็ต้องใช้เวลาในการชาร์จแล้วก็ดิสชาร์จสูงนะครับแต่ว่าทุกตัวครับที่ผ่านการประกอบมาแล้วเนี่ยทาง Solak เขาจะต้องทำการเทสด้วยเครื่องนี้แหละเห็นไหมหุ่นยนต์ก็จะวิ่งมาเอามาเก็บแล้วก็พนักงานก็จะมาเสียบสายแล้วก็เริ่มทำการชาร์จดิสชาร์จเพื่อ make sure ว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ
และหลังจากนั้นพอเทสเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จะมีโรบอทครับนำมาสแต็กเอาไว้แล้วก็จะค่อยลำเลียงขึ้นมาในพื้นที่ในการจัดเก็บนะโซนนี้เขาจะเอามาพักไว้ก่อนหลังจากที่ทำการทดสอบยาวนานมาแล้วนะเพื่อที่ทำให้เซลล์ของแบตเตอรี่นั้น stable นะครับก่อนที่จะนำไปกระบวนการเพื่อที่จะเข้ากล่องบรรจุภัณฑ์แพ็คสำหรับการส่งต่อไปนั่นเองครับถัดจากฝั่งของ Residential เรามาดูฝั่งของ C&I กันบ้างครับจำตอนที่อยู่ในห้องโถงโชว์รูมได้ไหมที่มันจะมีตู้หนึ่งที่ผมบอกว่านี่คือระบบแบตเตอรี่ที่อยู่ในแคบิเนตแล้วใช้ระบบน้ำหรือว่า Liquid Cooling ในการระบายความร้อนนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไซต์ตรงนี้ครับเป็น Line Assembly การประกอบก็หลักการก็นำตัวเซลล์แบตเตอรี่ครับที่ได้มาจากทางฝั่ง REPT นะฮะแล้วก็เอามาทำกระบวนการเขาเรียกว่าเป็นการแพ็คแล้วกันนะฮะเอาง่ายคือพูดให้เข้าใจเลยคือเอาเซลล์แบตเตอรี่นะฮะที่เป็นโมดูลก้อนเล็กๆมาเรียงต่อๆกันให้กลายเป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับซึ่งแพ็คเนี่ยจะเสร็จอยู่ตรงนี้นะแต่ก่อนที่มาถึงตรงนี้เขามีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับตั้งแต่เอาอันเล็กๆมาต่อกันนะฮะเป็นแผงใหญ่ๆแล้วก็จะมีการเช็คขั้วของแต่ละโมดูลนะครับแต่ละโมดูลของแบตเตอรี่เป็นยังไงโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์มีการเลเซอร์ QR code ลงไปเพื่อที่ทำการระบุว่าเซตนี้อยู่ในเซตไหนนะฮะในเซตนี้เนี่ยมีเซลล์ตัวไหนบ้างอยู่นะตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการใช้สายรัดเนี่ยสายรัดก็จะเป็นเส้นดำๆอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่สายรัดคือเส้นบริเวณสีดำๆตรงนี้นะพอเขาเอาโมดูลมาเรียงกันนะครับเราจะเห็นเขาจะมีทั้งหมด13โมดูลมาเรียงต่อกันนะแล้วก็ใช้สายรัดมีเพลทประกอบอย่างดีแล้วก็จะมีการนำแผงวงจรที่จะเอาไว้ทำการเชื่อมระหว่างตัวโมดูลแต่ละโมดูลเข้าด้วยกันแล้วก็จะทำการใช้เครื่องเวลดิ้งหรือว่าการเชื่อมเพื่อที่จะให้ขั้วของเพลทที่เขาเอาวางไว้ด้านบนเนี่ยให้มันเชื่อมติดกันนะครับแล้วก็จะมีการเช็คด้วยนะว่าแบบขั้วมันจะหลุดหรือเปล่าเวลาที่เขาทำการเชื่อมด้วยระบบคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับทุกอย่างส่วนใหญ่จะใช้เครื่องจักรในการทำงานหมดเลยก็จะมีคนในการตรวจสอบในแต่ละขั้นตอนนะครับก็จะมาถึงขั้นตอนนี้เขาก็จะมีการปิดแผ่นสีดำๆขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าจาก1โมดูลก็จะกลายเป็น1แพ็คทั้งหมด13ก้อนแล้วก็เอามาเรียงต่อๆกันนี่เราก็จะเห็นว่ามันจะมาพร้อมกันแบบนี้2แถวเขาจะเรียกว่าเป็น2แพ็คอยู่ตรงนี้นะแล้วเขาก็จะยกไปใส่เพลทครับซึ่งเพลทเนี่ยจะเป็นเพลทสีดำๆนะฮะซึ่งจะอยู่ด้านล่างซึ่งใน1เพลทตรงนั้นเขาจะใส่ตัวเนี้ยทั้งหมด4แพ็คนะครับเข้าไปนะฮะแล้วก็จะประกอบกันให้กลายเป็นก้อนแบตเตอรี่ดำๆนะก็ถ้าเคสเฮาซิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นกล่องดำๆนะฮะถามว่าหลังจากตัวนี้เขาไปทำอะไรต่อคือพอแพ็คแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บแบตเตอรี่เหล่านี้ครับก็จะนำไปติดตั้งไว้กับตัวแคบิเนตหรือว่าตัวที่เป็นตู้นะครับแล้วเขาจะใส่เข้าไปนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่การเก็บแบตเตอรี่แหละแล้วที่สำคัญตัวนี้ครับเทคโนโลยีล่าสุดของทาง Solac ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ที่เขาแพ็คมานะฮะจะระบายความร้อนด้วยของเหลวนะฮะมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เขาจะทำการเติมของเหลวเข้าไปครับเพื่อให้ของเหลวนั้นไหลเวียนอยู่ในระบบคล้ายๆใครนึกไม่ออกก็เป็นน้ำหล่อเย็นแล้วกันน้ำหล่อเย็นของพวกรถยนต์เวลาที่เขาทำการระบายความร้อนจากตัวรถเขาจะใช้ตัวนี้ในการที่จะดึงความร้อนออกมาจากทางฝั่งแบตเตอรี่จากระบบแล้วก็มาผ่านกัวทำความเย็นนะก็จะไหลวนกลับไปตรงนั้นซึ่งตัวสารทำความเย็นตัวนี้เนี่ยที่เอาไว้ระบายความร้อนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาประมาณสัก5ปีครับก่อนที่จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศที่เขาทำการแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากการแพ็คเสร็จเรียบร้อยได้โมดูลเดี๋ยวเขาก็จะไปทำการเติมสารอย่างที่ผมบอกแล้วก็เอาไปในห้องสำหรับการเทสติ้งเรื่องของความทนทานเขาจะทำการฉีดน้ำเข้าไปนะครับซึ่งฉีดน้ำตัวนี้เพื่อจะดูว่ามันจะมีการรั่วซึมการไหลการอะไรเข้าในระบบของเขาหรือเปล่านะครับก่อนที่จะส่งไปทำการเทสในระดับสุดท้ายต่อไปนั่นเองครับสิ่งที่เราเห็นเป็นแค่ตัวแบตเตอรี่เท่านั้นกับตัวแผงพวกแคบิเนตที่เขามาติดตั้งแต่ว่าก็จะมีพวกอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราเข้าไปดูในช่วงตอนนั้นว่าอินเวอร์เตอร์ที่ติดตั้งอยู่ในนี้เป็นเท่าไหร่ซึ่งสเปคของตัวแคบิเนตก็จะมีตั้งแต่ประมาณ100กิโลวัตต์ขึ้นไปเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นอกจากจะใช้ในแคบิเนตที่100กิโลวัตต์200กิโลวัตต์อัลแล้วนะครับไอ้พวกแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ยังเอาไปใช้กับพวกไซซิ่งขนาดใหญ่ที่เป็นคอนเทนเนอร์นะเอาเนี้ยเหมือนกันไปติดตั้งเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำให้กลายเป็นคลัสเตอร์ด้วยก็จะเป็นไซส์สเกลที่ใหญ่ขึ้นสำหรับยูทิลิตี้ผู้ให้บริการอย่างเช่นระดับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบ้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือใครก็ตามแต่ที่อยากได้ไซส์ใหญ่ๆขนาดนั้นเพื่อที่เอาไปใช้หรือพวก Data Center อะไรเงี้ยถ้าหากว่าอยากได้ไซซิ่งที่ขนาดใหญ่
ตัวระบบการผลิตพลังงานที่จากทั้งแสงโซลาร์เซลล์บ้างหรือว่าใช้เอามาสำรองระบบไฟให้กับธุรกิจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง Solak ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่นะฮะในวงการก็ได้ข้อมูลนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันครับถ้าตู้คาบิเนตที่เราให้ดูยังดูรู้สึกว่าเล็กไปครับพามาดูพี่ใหญ่สุดครับนี่ฮะจาก Solak นี่ความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่5เมกะวัตต์ชั่วโมงครับหรือว่า 5,000 หน่วยนะเอาง่ายๆนี่คือแบบที่เป็นคอนเทนเนอร์หนึ่งแล้วยกไปแล้วก็วางตึ้งได้เลยถามว่าสเกลนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับทางฝั่งของ utility นะฮะหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆถ้าคุณอยากจะได้นะระดับนั้นก็แบบคุณใช้ไฟเยอะๆ data center อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถยกตัวนี้เข้าไปได้เลยนี่เป็นเฉพาะฝั่งของแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวฝั่งของอินเวอร์เตอร์นั้นเป็นอย่างไรแต่ให้ดูตู้นี้ก่อนพามาชมกันใกล้ๆครับความโดดเด่นของเขาคืออะไรเนี่ยแบตเตอรี่ที่พวกเราพากันไปดูเนาะที่เป็นการเอาโมดูลต่างๆมาประกอบให้เป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะแต่รวมกันเป็นตู้เดียว5เมกะวัตต์เอาคือรวมกันในตู้ใน1แถวครับคุณผู้ชมจะมีทั้งหมด8ลูกครับแบตเตอรี่8ลูกนะที่นับขึ้นไปตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเขาจะแบ่งเป็น2คลัสเตอร์1คลัสเตอร์จะมีทั้งหมด4ลูกครับเนี่ย1 2 3 4อันนี้เขาจะเรียกว่า1คลัสเตอร์นะฮะและแบตเตอรี่1ลูกครับความจุอยู่ที่104.49 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นชนิด LFP แล้วก็แรงดันอยู่ที่332โวลต์นะครับก็คือเป็นแบต High Voltage นั่นแหละเขาเอามาต่อรวมกันเป็น1คลัสเตอร์นะครับดังนั้น1แถวตรงนี้ครับเป็น2คลัสเตอร์เพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อกับตัวนี้ครับตัวคอนโทรลนะฮะรวมกันนะเอาง่ายๆทั้งหมดนะคุณเปรียบเทียบแล้วกัน104.49 กิโลวัตต์ชั่วโมงถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่บนไซต์รถยนต์ใกล้เคียงกับคันไหนก็ง่ายๆเลยครับนู่น X9 ครับระดับ100กิโลวัตต์หรือ Mercedes-Benz พวกนี้ที่เป็นรุ่น EQS SUV หรือทางฝั่งของ Seeker 009ที่เป็นตัวแบตเตอรี่ระดับ100กิโลนี่ฮะของ1คันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี้นะทั้งตู้ใหญ่ๆตรงเนี้ยจะเทียบเท่ากับจำนวนของแบตเตอรี่ของรถยนต์ X-Plane รวมกัน50คันเลยทีเดียวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ใช้ในกรณีนั่นแหละถ้าหากว่าใครมีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆอยากจะได้ความมั่นคงทางพลังงานนะครับก็มีโซล่าฟาร์มอะไรพวกเนี้ยที่คุณใช้ไหนเป็นโซล่าฟาร์มแล้วก็มาใส่ Data Center ซื้อมาแล้วก็เอาไฟมาเก็บไว้ในนี้เพราะว่าพวก Data Center หรือว่าพวกที่ใช้เกี่ยวกับพวก AI อะไรโซนนั้นที่เขาจะต้องใช้ไฟค่อนข้างสูงนี่ก็จะเป็นโซลูชันที่ทาง Solak เขาทำมาเช่นเดียวกัน Big Boom ใหญ่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำหนัก1ก้อนนี่600กว่ากิโลกรัมนะแค่1ก้อนตรงเนี้ยคุณก็คูณเข้าไปคูณ48เข้าไปว่ารวมๆกันกลมๆเท่าไหร่และน้ำหนักขนาดนี้มันก็ต้องใช้ตัวยกครับนี่พาดูคันนี้กันสักหน่อยนี่ครับพี่ใหญ่ของเราในการที่จะขนย้ายนะเดี๋ยวผมไปเทียบไซส์ให้ดูนะว่าตัวของผมเท่าไหร่เนี่ยผมสูงประมาณ165นะรวมรองเท้าก็ประมาณ170นี่สูงระดับนี้แล้วนะฮะนี่ครับก็จะใช้ในการที่จะขนย้ายตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแคบิเนตนี้เอาไปวางตึ้งเลยเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางพลังงานพาดูแบตเตอรี่แล้วเดี๋ยวพาไปดูตัวอินเวอร์เตอร์ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับเขาไม่ได้ใช้ stand alone อย่างเดียวนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องใช้ควบคู่กับตัวนี้ครับแบตเตอรี่5เมกะวัตต์หรือว่า 5,000 กิโลวัตต์ต้องควบคู่กับเซตนี้ซึ่งเป็นตัวคอนโทรลนะครับเนี่ยจะมีทั้งหม้อแปลงรวมๆเอาไว้เลยในตรงนี้มีทั้ง PCS ครับเขาเรียกว่า PCS Distribution Cabinet ซึ่งตรงนี้มันจะมีทั้งหมดด้านหน้า6ตัวครับด้านหลังอีก6ตัวกลายเป็น12ตัวนะครับแต่ละตัวเนี่ยมีกำลังการผลิตนะฮะอยู่ที่250กิโลวัตต์นะครับดังนั้นตัวนี้ครับรวมกำลังการผลิตจะอยู่ที่ 2.5 เมกะวัตต์ในการผลิตนะแล้วก็จะมีการติดตั้งอยู่ในนี้ยกไปเลยรวมกันดังนั้นถ้าหากว่าซื้อเซตนี้ใช่ไหมครับที่เอาไปใช้เนี่ยสำหรับยูทิลิตี้ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมนี่1เซตไปแล้วก็รวมกับแบตเตอรี่ไปนะฮะน้ำหนักของตัวนี้ก็อยู่ราวๆสัก30ตันนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ราวๆสัก43ตันนะครับรวมกันไปเลยก็ได้เหมือนโรงไฟฟ้าขนาดย่อมอันนึงเลยนะฮะไปวางปึ้งได้เลยใคร Data Center ใหญ่ๆอยากจะได้มากกว่านั้นอยากจะได้แบตเตอรี่10เมกะวัตต์20-30เมกะวัตต์มีตังค์เท่าไหร่นะฮะคุณอยากจะขยายหรือมันมีความจำเป็นนะฮะก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนี่คือเป็นพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากที่สุดนะครับของทาง Solak ที่เขามีโซลูชันให้ณตอนนี้ครับ
การมาครั้งนี้นะครับค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายเอาจริงตอนแรกนึกว่าทาง Solex เขาจะเชิญสื่อรายอื่นมาด้วยแล้วก็จะมาเป็นบิ๊กกรุ๊ปใช่ไหมแต่นี่ถือว่าเป็น Exclusive สำหรับเราเลยนะคือให้พวกเรามาเดินชมทั้งโถงนิทรรศการรวมถึงชมโรงงานครับรายการผลิตตั้งแต่ฝั่งของ Residential ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ยังไม่มีตัว IC บนบอร์ดเลยนะครับเห็นทุกกระบวนการทุกขั้นตอนถึงการประกอบแบตเตอรี่ของ Residential ของผู้ใช้ในบ้านรวมถึงการประกอบแบตเตอรี่ที่เอามาใช้กับพวก C&I ในโครงการใหญ่ๆด้วยแล้วก็ที่ตื่นตาตื่นใจมากที่สุดก็คงเห็นเป็นตัวนี้แหละครับที่เป็นคาบิเนตขนาดใหญ่นะครับใหญ่แบบระดับที่เก็บแบตเตอรี่200กว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงยังไม่พอมาเป็นคอนเทนเนอร์เลยนะฮะซึ่งแบตเตอรี่ความจุสูงสุดถึง5เมกะวัตต์ชั่วโมงครับก็จะได้เห็นนะว่าโปรดักต์ของทาง Solex เนี่ยเขามีความหลากหลายตั้งแต่ผู้ใช้งานตามบ้านไปจนถึงระดับองค์กรขนาดใหญ่นะครับหลายๆคนถ้าได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะทำให้รู้จักกับSolex เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วนะครับถ้าใครสนใจครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะฮะทั้ง Solex ของทางประเทศไทยเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าอุปกรณ์อย่าง V2X ที่เป็นเครื่องชาร์จ AC ตัวนั้นจะเข้าไปทำการตลาดในไทยเมื่อไหร่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็น all in one นะฮะที่เอามาใช้งานในประเทศไทยนี้จะมีตัวไหนบ้างที่เข้าไปทำการตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซลูชันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่เราจะสามารถเลือกได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับจากเมืองหางโจวครับอาณาจักรของทาง Solex เดี๋ยวคาดว่าเร็วๆนี้ในช่วงปลายปีนี้แหละเขาจะมีสำนักงานใหญ่นะฮะที่เมืองหางโจวในกลางเมืองนะรูปตึกของเขาเนี่ยทำเป็นตัว X เหมือนโลโก้ของทาง Solex เลยนะฮะนี่ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้พาทุกคนไปเยี่ยมชมที่นั่นเช่นเดียวนะครับผมต้องไปขอตัวลาไปก่อนครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าลาจากเมืองหางโจวประเทศจีนสวัสดีครับ